สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ My Food Story EP ใหม่นะคะวันนี้จะพามาทำแตงกวาผัดไข่กันค่ะเป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยค่ะวัตถุดิบก็จะมีแตงหลานวันนี้ใช้3ลูกนะคะกระเทียมน้ำตาลทราย1ช้อนไข่ไก่3ฟองซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอสหอยนางรมค่ะวัตถุดิบมีนิดเดียวเองค่ะเดี๋ยวมาเริ่มเตรียมกันเลยดีกว่ามาเริ่มจากสับกระเทียมกันก่อนเลยนะคะเมนูผัดเนี่ยขาดกระเทียมไม่ได้เลยจริงๆค่ะเพราะว่าเวลาเอากระเทียมไปผัดกับน้ำมันเนี่ยจะยิ่งทำให้อาหารของเรามีความหอมฟุ้งมากขึ้นนะคะก็สับกระเทียมให้ละเอียดนะคะโอเคค่ะแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะมาเตรียมแตงกวากันต่อเลยค่ะผัดแตงกวาเราจะไม่ชอบผัดแบบที่มีเปลือกแข็งๆมันไม่อร่อยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราว่าเปลือกมันจะมีรสชาติออกขมๆด้วยดังนั้นก็จะชอบปอกเปลือกก่อนพอปอกเปลือกเสร็จแล้วเราก็จะเอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแต่ว่าไม่ต้องบางมากนะคะชิ้นสุดท้ายครบ3ลูกแล้วค่ะได้มาเต็มจานเลยเดี๋ยวเราเอาไปปรุงกันเลยดีกว่าค่ะตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะพอน้ำมันเริ่มร้อนก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวให้หอมเลยค่ะพอกระเทียมเหลืองได้ที่แล้วก็ตอกไข่ใส่ลงไปทั้ง3ลูกได้เลยนะคะแล้วก็คนไข่ให้ไข่แดงแตกออกมาแต่ว่าไม่ต้องคนจนเละนะคะพอไข่เริ่มสุกก็มาปรุงรสได้เลยค่ะใส่ซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำตาลทรายค่ะจากนั้นก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะคะแล้วก็ใส่แตงกวาที่เตรียมเอาไว้ลงไปผัดได้เลยค่ะผัดให้แห้งไปแบบนี้ได้เลยนะคะไม่ต้องเติมน้ำเพิ่มแล้วเพราะตัวเนื้อแตงกวาจะมีน้ำอยู่ข้างในเยอะมากดังนั้นเดี๋ยวพอโดนความร้อนแตงกวาก็จะคายน้ำออกมาให้เองค่ะรอแตงกวาเปื่อยเป็นที่พอใจแล้วก็ปิดไฟได้เลยนะคะเป็นอันเรียบร้อยค่ะเป็นยังไงบ้างคะเมนูนี้ทำไม่ยากเลยใช่ไหมแล้วก็ใช้เวลาทำไม่นานด้วยค่ะไม่เกิน15นาทีก็ได้ทานแล้วนี่ถ้าได้น้ำพริกกะปิอีกสักถ้วยนึงนะคะทานกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยจะยิ่งอร่อยมากเลยค่ะถ้าชอบเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะ